สวัสดีครับวันนี้มีข่าวที่น่าสนใจหลายอย่างเลยครับมีทั้งอัปเดตเกี่ยวกับ Apple Store สาขาที่2ว่าตอนนี้เขาสร้างกันไปถึงไหนแล้วนะครับบริเวณดังกล่าวเนี่ยแล้วก็มีข้อมูลเกี่ยวกับตัว AirPods 2นะครับแล้วก็มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ iPhone นะครับตอนนี้เหมือนมีแบบข้อมูลนะครับที่มาล่าสุดเลยเนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยว่าแบบ Apple ยอมรับให้เราเปลี่ยนแบตเตอรี่จากร้านข้างนอกได้แล้วเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับที่ข่าวแรกเลยครับผมว่าหลายคนน่าจะอยากรู้นะครับเกี่ยวกับอัปเดตของว่าที่ร้าน Apple Store สาขาที่2ในไทยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาปรับปรุงพื้นที่กันไปถึงไหนแล้วนะครับโดยเรามีภาพเนี่ยล่าสุดถ่ายเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมเนี่ยครับก็คือเป็นภาพถ่ายมุมสูงลงมาจากตัวตึกของ Central World เนี่ยลงไปที่ไซต์ก่อสร้างซึ่งบริเวณไซต์ก่อสร้างเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเขาขุดลงไปเนี่ยเป็นลักษณะทรงกลมมันจะเป็นตัวแบบกลมที่แบบขุดลงไปเนี่ยตัวกลมเล็กกลมแบบแล้วก็กลมใหญ่ออกมาข้างนอกเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ว่ากันว่าตรงบริเวณที่เป็นกลมใหญ่เนี่ยก็คือเขาจะทำเป็นลักษณะที่เป็นทรงกระบอกเป็นกระจกทรงกระบอกขึ้นมาคล้ายๆกับที่ Apple Store สาขาเซี่ยงไฮ้ในประเทศจีนนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่มีข้อมูลยังไม่ได้มีราคาว่าตัวบริเวณถ้าทำออกมาลักษณะที่เป็นกระจกทรงกระบอกขึ้นมาเนี่ยจะสูงขึ้นมาอีกกี่เมตรนะครับในส่วนนี้แล้วก็ด้านล่างที่เป็นใต้ดินเนี่ยตรงนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลนะครับว่าจะทำเป็นลักษณะที่เป็น2ชั้นลงไปหรือจะทำเป็นลักษณะแบบชั้นเดียวแล้วแบบเปิดโล่งๆลักษณะคล้ายๆกับที่สาขาไอคอนสยามหรือเปล่าตรงนี้นะครับแล้วก็กำหนดการเปิดนะครับแน่นอนว่ายังไม่มีข้อมูลออกมาใดๆทั้งสิ้นว่า Apple จะเปิดสาขานี้ได้เมื่อไหร่นะครับเพียงแต่ว่าตรงบริเวณไซต์ก่อสร้างเนี่ยป้ายที่บอกว่าปรับปรุงพื้นที่เนี่ยเขาจะปรับปรุงเสร็จในช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมมิถุนายนนะครับในส่วนนี้ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็คงต้องรอดูครับว่า Apple จะพร้อมเปิดแล้วแบบตกแต่งหรือแบบติดกระจกต่างๆเนี่ยเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเสร็จในช่วงเดือนไหนแล้วจะพร้อมเปิดในช่วงเดือนไหนนะครับในส่วนนี้ครับมาต่อกันที่ตัว AirPods 2ครับจากเดิมเนี่ยเราเคยพูดถึงนะครับว่าตัว AirPods 2เนี่ยอาจจะขายในช่วงประมาณปลายเดือนมีนาคมหรือเมษายนประมาณนี้ซึ่งจะเป็นช่วงสปริงซีซั่นนะครับหรือแบบช่วงฤดูใบไม้ผลิของที่อเมริกาตรงนี้เนี่ยก็มีข่าวมาเน้นในส่วนนี้อีกทีนึงนะครับตอนนี้เนี่ยก็บอกกันว่าตัว AirPods 2เนี่ยดีไม่ดี Apple จะขายในช่วงประมาณวันที่29มีนาคมนี้นะครับแล้วก็อัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับตัว AirPods 2เนี่ยก็มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าตัว AirPods 2เนี่ยตัวเคสตัวที่ใส่หูฟังเนี่ยจะมีความหนามากกว่าตัวรุ่นปัจจุบันเนี่ยเล็กน้อยนะครับตรงนี้เนี่ยเพื่อรองรับการชาร์จไร้สายนะครับอาจจะใส่แบบตัวคอยแบบให้รองรับพลังงานลักษณะนี้นะครับแล้วก็การชาร์จไร้สายของตัว AirPods 2เนี่ยจะทำได้แบบรวดเร็วนะครับตรงนี้เนี่ยเขาพูดถึงว่าสามารถที่จะชาร์จจาก0ถึง 100% เนี่ยได้ภายในประมาณเวลาประมาณสัก15นาทีในส่วนนี้ซึ่งตรงนี้ก็คงต้องไปรอดูว่าของจริงถ้าออกมาแล้วจะเป็นไปตามนี้หรือเปล่านะครับส่วนที่เกี่ยวข้องกับตัว AirPods 2นะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับตัวชาร์จไร้สายเนี่ยในข่าวไม่ได้พูดถึงเลยนะครับว่าตัวแผ่นชาร์จไร้สาย Air Power เนี่ยจะออกมาคู่กันด้วยหรือเปล่านะครับตรงนี้เนี่ยก็คงต้องแบบเหมือนรอลุ้นไปเรื่อยๆครับว่าตัว Air Power เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย Apple จะออกมาไหมหรือแบบทำไม่เสร็จดีก็เลยไม่อยากออกแล้วก็ไม่พูดถึงเลยตรงนี้เนี่ยก็คงต้องรอดูกันไปเรื่อยๆนะครับในส่วนนี้ครับถัดมาครับเป็นข้อมูลที่น่าสนใจดีทีเดียวครับเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ iPhone นะครับจากที่เรารับรู้กันเนี่ยถ้าเรานำเครื่องเราเนี่ยไปเปลี่ยนแบตเตอรี่จากร้านข้างนอกที่ไม่ใช่ใน Apple Store ไม่ใช่ตัวแทนของ Apple เนี่ยเครื่องดังกล่าวเนี่ย Apple มีสิทธิ์ปฏิเสธไม่ให้ซ่อมหรือแบบไม่ให้เข้ารับบริการได้เลยนะครับในส่วนนี้แต่ตอนนี้เนี่ยมีข้อมูลมาใหม่ครับว่าถ้าเรานำเครื่องเราไปเปลี่ยนแบตเตอรี่จากร้านข้างนอกเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ย Apple ก็ยังรับบริการหรือแบบรับซ่อมเครื่องเราอยู่นะครับในส่วนนี้ซึ่งถ้าแบบลักษณะว่าสมมติเราไปเปลี่ยนแบตเตอรี่จากร้านข้างนอกแล้วแบบจอเราแตกแล้วเราอยากไปเปลี่ยนใน Apple Store เลยเนี่ย Apple ก็ยังรับบริการเปลี่ยนตัวจอให้หรือแบบตัว Logic Board เสีย Apple ก็ยังเปลี่ยนตัว Logic Board ให้โดยที่จะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับแบตเตอรี่ที่เราเปลี่ยนมานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเครื่องดังกล่าวเนี่ยเราไปเปลี่ยนตัวแบตเตอรี่จากร้านข้างนอกแล้วเรายังไปเปลี่ยนมาสมมุติว่าไมโครโฟนเสียเราดันไปเปลี่ยนตัวไมโครโฟนจากร้านข้างนอกด้วยหรือแบบไปเปลี่ยนส่วนอื่นๆที่ Apple ไม่ได้อนุญาตเนี่ยตรงนี้เนี่ย Apple ก็ยังมีสิทธิ์ปฏิเสธไม่ให้บริการเครื่องดังกล่าวอยู่ด้วยนะครับข่าวสุดท้ายครับถ้าข้อมูลผมไม่ผิดนะครับคนที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยจะเป็นคนดูกลุ่มแรกที่จะได้รู้ว่า
ปีนี้ Apple จะไม่ได้ออกหูฟัง True Wireless แค่รุ่นเดียวครับเพียงแต่ว่าจะไม่ได้ออกมาพร้อมกันครับสวัสดีครับ